น้องปวชที่อยู่ด้านหลังครับนั่งไม่ได้ปวช1 ห้อง 1ที่นั่งอยู่ไกลๆลงมานั่งด้านหน้าได้เลยนะคะปวช1 ห้อง 1นะคะเราจะเรียกห้องนี้ก่อนนะครับเองนั่งร้านนั่งอยู่ร้านนั่งสาสีทรรับบัตรคิวติดต่อเวทระเบียนช่อง 3ค่ะช่อง 3ไหมลูกค่ะรบกวนน้องๆนะคะเมื่อพี่นางสาวพิยดาสุภวรรณชื่อข้ามไปนะคะตรวจสอบประวัติครับมีคุณนาตาชาศรีสุขค่ะคุณนาตาชาศรีสุขประวัติใหม่นั่งรอที่คิวตรงนี้นะคะเดินตามไปเลยจ้ะเดินตามไปหาพี่เสื้อขาวเลยข้างในเลยค่ะตามที่พยาเสื้อเขียวไปเลยนะเสื้อเขียวข้างในนิดเดียวไม่เจ็บอยู่ใส่นะเจ็บไม่เจ็บโอเคเจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บเดียวนิดเดียวยังไม่ทำอะไรเลยนี่ก็ต่างบอกนะเนี่ยยังไม่ได้ยินเลยพี่ก็ตัดเสียงไม่มองจ้ะกลัวนางงามแล้วกลัวเข็มกลัวนางงามแล้วมากกว่านะน้องต้องเลือกกุดนี่เหรอนะคะรับตำแหน่งอะไรเมื่อคืนนี้ไงน้องแอนชิลีน้องแอนนะคะนี่น้องแอนแอนชิลีแต่ว่าได้ปกติกว่าแบบถ้าเราปวดแล้วก็ทำอะไรได้ปกติแล้วถ้าผมไปยกน้ำในการสุดตรงที่20ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ากองถ่ายเราไม่ต้องการอยากดูอ่ะไม่อยากดูเนาะหันหน้าไปทางโน้นเนาะโอเคนะอยากดูดูไม่ต้องเกรงเนี่ยที่จับศพไม่เกรงดูเขาได้ชายเขาซาดิสอยู่นะ